านใหม่แล้วบอยขอบคุณจากนะครับไทยเป็นหน้าทีมอยู่ระยองไม่ได้มาใช่ไหมฮะก็ผมจำได้น้องผู้นี้ครับพี่บอยสังเกตอยู่คนหนึ่งตกเป้าครับแต่ไม่ใช่เป้าสังเกตอาวุธปืนครับท่านนี้